รับฟังมาว่ามีดแรกที่ซัดจากมือท่านไม่เคยพลาดเป้าหมายมาก่อนเลยมิทราบเป็นวาจาโหมประโคมเกินความจริงไปหรือไม่การก่อนก็เคยมีคนสงสัยต่อวลีประโยคนี้แล้วบัดนี้เล่าพวกประดานั้นต่างตายหมดสิ้นแล้วว่ากันว่าตอนที่มีดสั้นน่ากลัวที่สุดก็คือตอนที่มันยังถืออยู่ในมือของลี่คิมฮวงเพราะหลังจากที่มีดถูกซัดออกไปคนตายต้องไม่รู้จักว่าอะไรคือความน่ากลัวอีกต่อไปนี่คืออมตะนิยายจากปลายปากกาของโกเล้งโดยมีชื่อเรื่องว่ามือกระบี่มากรักกระบี่ไร้น้ำใจนิยายฉบับภาษาไทยก็คือฤทธิ์มีดสั้นสำนวนการแปลโดยวณเมืองลุงถูกนำเสนอผ่านโลกภาพยนตร์โดยมีชื่อเรื่องว่า The Sentimental Swordsman ออกฉายในปี 1977 ใช้ชื่อภาษาไทยว่าศึกยุทธจักรหงบินนำแสดงโดยตี้หลงรับบทเป็นลี่คิมฮวงตงเซินเป็นอาหุยวีอันเป็นลิ่มซีอิมเยี่ยหัวเป็นเล้งโซ่หุนหลี่ชิงเป็นลิ่มเสียนยี่กำกับภาพยนตร์โดยชอร์ยวนผลิตโดยบริษัท Shaw Brothers Studio หลังจากที่ได้ชมภาพยนตร์จนจบก็อดไม่ได้ที่จะคิดถึงลี่คิมฮวงตัวละครที่เปี่ยมด้วยเสน่ห์และยังคงอยู่ในความทรงจำจึงอยากใช้โอกาสนี้เล่าถึงลี่คิมฮวงให้มากสักหน่อยรวมถึงพูดถึงความเป็นมาของตัวละครอื่นๆที่เชื่อมโยงกันในเรื่องซึ่งน่าจะช่วยเสริมให้คุณผู้ชมเข้าใจและเพลิดเพลินกับภาพยนตร์เรื่องนี้ได้มากยิ่งขึ้นสำหรับคุณผู้ชมที่เคยดูภาพยนตร์หรืออ่านนิยายมาก่อนหากต้องการร่วมแบ่งปันความคิดเห็นหรือเสริมข้อมูลที่น่าสนใจเพิ่มเติมก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ในช่องแสดงความคิดเห็นเราเพียงขอความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้วยความสุภาพและสร้างสรรค์ท้ายที่สุดหากมีข้อผิดพลาดประการใดในการนำเสนอข้อมูลต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมเดินทางในโลกของเรื่องราวจากภาพยนตร์เรื่องนี้ไปด้วยกันลี่คิมฮวงชายวัยกลางคนบุคลิกงามสง่าเคร่งครึ้มและเยือกเย็นเปี่ยมด้วยกลิ่นอายของตำราแต่ยังแฝงไปด้วยความว้าเหวและเงียบเหงานี่คือบุรุษที่มีชื่อเสียงกระเดื่องดังไปทั้งแผ่นดินชื่นชอบดื่มสุราดื่มแล้วก็ไอออกมาจนเป็นลิ่มเลือดหลังจากที่อาการไอยุติลงมันยังคงดื่มสุราแม้ร่างกายดูชราแต่ดวงตากลับคล้ายยังอยู่ในวัยชกันมือของมันมั่นคงอย่างยิ่งแข็งแรงอย่างยิ่งนิ้วมือทั้งเรียวยาวและทรงพลังมีดธรรมดาเล่มหนึ่งหากอยู่ในมือของมันก็จะพลันกลายเป็นอาวุธวิเศษเลิศล้ำราวปาฏิหาริย์ปานมีดของเทพยดานั่นเป็นเพียงมีดเล่มเล็กๆเล่มหนึ่งมีดที่ยาวเพียง3 นิ้ว 7 หุนเท่านั้นทุกผู้คนต่างเรียกมีดนั้นว่าเซี่ยวลี่ป่วยต่อนั่นมีความหมายว่ามีดบินของลี่น้อยมีดสั้นเล่มนี้ตีขึ้นจากช่างตีเหล็กธรรมดาใช้เหล็กธรรมดาใช้เวลาตีไม่กี่ชั่วยามก็สำเร็จออกมาแล้วในตำราวิจารณ์อาวุธของแป้เฮี่ยวเซ็งจัดวางให้อยู่ในลำดับที่3เป็นรองเพียงห่วงหงมังกรเล้งหงฮวงของเซียนกัวกิมหงประมุขพรรคกิมจี้ปังหรือพรรคเหรียญทองที่อยู่อันดับ2และที่อยู่เหนือไปกว่านั้นก็คือกระบองฟ้าเทียนกีหรือกระบองสมปรารถนาเทียนกีเล่านังของซุนแปะม่อหรือท่านผู้เฒ่าแซ่ซุนแปะเฮี่ยวเซ็งแม้ออกจะมีใจแคบอยู่บ้างที่ไม่ได้จัดให้มีนามของสตรีติดอยู่ใน10 ลำดับแรกเลยแต่ตำราวิจารณ์อาวุธของมันก็ได้รับการยอมรับจากทุกผู้คนอย่างยิ่งแปะเฮี่ยวเซ็งเป็นสัพพัญญูผู้รอบรู้ไปทุกสรรพสิ่งมีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่มันคำนวณผิดพลาดนั่นก็คือเซี่ยวลี่ป่วยต่อยังเร็วกว่าที่มันคาดคิดคำนวณไว้เสียอีกขณะที่มีดบินของลี่น้อยทะยานเข้าปักคอหอยของมันดวงตาของมันพลันเหลือกค้างกล่าวออกมาได้เพียง3 คำนั่นคือคำว่าเราผิดแล้วใช่มันผิดแล้วจริงๆความผิดในครั้งนี้แลกมาด้วยชีวิตของมันเองลี่คิมฮวงเกิดในตระกูลขุนนางบิดาของมันเป็นขุนนางบิดาของบิดามันก็เป็นขุนนางที่ประตูทางเข้าคฤหาสน์ของมันยังมีโครงอยู่2 บทโครงที่เขียนไว้โดยลายพระหัตถ์ขององค์กษัตริย์เขียนไว้ด้วยคำว่า1 คฤหาสน์มี7 บัณฑิตบิดากับบุตร3 ถ้ำห้วยอีกทั้งยังล่ำลือกันว่าภาพวาดจันเพ็ญบนลำน้ำที่อยู่ในวังหลวงยังเป็นของปลอมภาพที่แท้จริงกลับอยู่ที่คฤหาสน์ตระกูลลี่นี่เองลี่คิมฮวงก็เคยเป็นขุนนางเคยรับราชการในตำแหน่งถ้ำห้วยดังนั้นบางคนก็จะเรียกเพื่อเป็นการให้เกียรติว่าเซี่ยวลี่ถ้ำห้วย
แต่เนื่องจากเป็นคนที่รักอิสระไม่ชอบยึดติดอยู่ในกรอบกฎระเบียบดังนั้นภายหลังจึงได้ลาออกชีวิตในวัยเด็กลีคิมฮวงมักมีความสุขกับการได้ทำอะไรด้วยตัวเองเพียงลำพังเนื่องเพราะไม่ปรารถนาให้ผู้อื่นมาร่วมแบ่งปันความสุขไปจากตนกระทั่งวันหนึ่งมารดาได้พาเด็กหญิงคนหนึ่งเข้ามาในบ้านมารดาบอกนี่คือลูกสาวหน้าหญิงของเจ้าต่อไปเจ้าจะต้องดีต่อนางให้มากห้ามทำอะไรให้นางบังเกิดความไม่พอใจเป็นอันขาดนับตั้งแต่วันนั้นไม่ว่ามีสิ่งใดลีคิมฮวงล้วนจะต้องแบ่งปันให้กับนางอยู่เสมอขอเพียงได้เห็นรอยยิ้มของนางลีคิมฮวงก็จะรู้สึกเบิกบานอย่างไม่เคยรู้สึกมีความสุขแบบนี้มาก่อนเป็นความเบิกบานที่ไม่มีอะไรสามารถทดแทนได้เลยตอนนี้ลีคิมฮวงได้เข้าใจแล้วว่าความสุขความเบิกบานคล้ายเป็นภาชนะพิเศษชนิดหนึ่งยิ่งเราแบ่งให้ผู้อื่นมากเท่าไหร่ตัวเองก็ยิ่งได้รับความสุขกลับมามากขึ้นเช่นกันทั้งสองเติบโตมาด้วยกันเป็นเหมือนเพื่อนและเป็นเหมือนคนรักเป็นความสัมพันธ์พิเศษที่ไม่สามารถจะบ่งบอกออกมาได้ทั้งสองต่างร่วมแบ่งปันความสุขของกันและกันเสมอมากระทั่งวันหนึ่งลีคิมฮวงต้องออกไปทำภารกิจนอกบ้านระหว่างเดินทางกลับศัตรูของลีคิมฮวงถึงกับนัดหมายกันมากรุ่มรุมทำร้ายในเวลาจวนเจียนที่แทบจะเอาชีวิตไม่รอดเล้งโซ่หุนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมันได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือจากนั้นเล้งโซ่หุนก็พาลีคิมฮวงกลับมาส่งถึงบ้านด้วยน้ำมิตรที่มีต่อกันทั้งสองจึงกลายเป็นพี่น้องร่วมสาบานภายหลังลีคิมฮวงพบว่าเล้งโซ่หุนถึงกับล้มป่วยมันป่วยอย่างกระทันหันป่วยอย่างไม่มีต้นสายปลายเหตุชายที่แข็งแกร่งราวหลอมจากเหล็กไหลอยู่ดีๆฉะไหนจึงพลันเจ็บป่วยขึ้นมาได้ลีคิมฮวงพยายามเลียบเคียงสอบถามถึงได้รู้ว่ามันป่วยเพราะหลงรักลิมซีอิมมันย่อมไม่รู้ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างลีคิมฮวงกับลิมซีอิมมันถึงกับเอ่ยปากขอลิมซีอิมจากลีคิมฮวงมันสัญญาว่าจะรักและดูแลลิมซีอิมเป็นอย่างดีลีคิมฮวงไหนเลยจะกล้าบอกถึงความสัมพันธ์ระหว่างตนกับลิมซีอิมให้เล้งโซ่หุนที่มีพระคุณและกำลังเจ็บป่วยทราบได้ยิ่งไม่อาจไปบอกลิมซีอิมให้ไปคบหากับเล้งโซ่หุนในช่วงเวลาของความสับสนลีคิมฮวงกลับมีความคิดที่แปลกประหลาดพิสดารขึ้นมาตั้งแต่วันนั้นลีคิมฮวงเริ่มไม่ค่อยอยู่บ้านในแต่ละทุกค่ำคืนจะต้องออกไปดื่มสุราดื่มจนเมาไม้ดื่มจนฟ้าสางจึงจะกลับเข้าบ้านเป็นเช่นนั้นอยู่หลายเดือนลิมซีอิมเห็นอย่างนั้นจึงเอ่ยปากตักเตือนแต่ลีคิมฮวงกลับยิ่งเพิ่มความร้ายกาจมากขึ้นกว่าเดิมถึงกับกล้าพานางคณิกากลับเข้ามาด้วยหัวใจของลิมซีอิมแตกสลายไปแล้วนางจึงเลือกเล้งโซ่หุนที่ยึดมั่นในรักต่อนางแต่หัวใจของลีคิมฮวงใหญ่มิใช่ก็แตกสลายลงไปเช่นกันมันไหนเลยจะยังแบกหน้าอยู่ในบ้านหลังนี้อีกต่อไปได้ลีคิมฮวงยกบ้านและทรัพย์สมบัติให้เป็นของขวัญแต่งงานแก่คนทั้งสองจากนั้นตนเองก็ได้หลีกหนีออกไปอยู่ในสถานที่อันแสนไกลชีวิตในแต่ละวันของลีคิมฮวงล้วนผ่านไปอย่างยากลำบากมันได้แต่อาศัยการดื่มสุราเพื่อลืมความทุกข์แต่คิดจะลืมความทุกข์กลับยิ่งถมทวีนอกจากนั้นลีคิมฮวงยังชอบแกะสลักเป็นรูปสลักที่แกะขึ้นมาจากท่อนไม้ท่อนหนึ่งนั่นเป็นรูปสตรีนางหนึ่งรูปสลักถึงกลับเป็นคนเดียวกันตลอดไม่เคยเปลี่ยนแปลงลีคิมฮวงยังมีคนรับใช้ที่ซื่อสัตย์ภักดีติดตามมาอยู่ด้วยผู้หนึ่งคนผู้นั้นมีนามว่าทิท่วงกะฉายาเทวราชเกราะเหล็กทิท่วงกะก็มีความอึดอัดขุ่นแค้นของมันอยู่สาเหตุที่มันร่วมหลบหนีออกมาอยู่กับลีคิมฮวงก็ด้วยความจำเป็นบางประการมันก็มีอดีตที่อยากจะหลบหนีอยู่เช่นกันทิท่วงกะแม้ปฏิบัติต่อลีคิมฮวงราวกับเป็นคนรับใช้แต่ลีคิมฮวงยังคงยึดถือมันเป็นสหายผู้หนึ่งทั้งสองต่างดูแลกันร่วมแบ่งปันความทุกข์ในแต่ละวันไปด้วยกันผ่านไปเช่นนั้นตลอดหลายปีอาฮุยชาติกำเนิดของมันลี้ลับไม่มีผู้ใดล่วงรู้ว่ามันเป็นใครมาจากไหนรู้เพียงแต่ว่ามารดาของมันเสียชีวิตตั้งแต่มันยังเด็กบิดาเป็นผู้ใดกระทั่งตัวมันก็ยังไม่ทราบมันเติบโตอยู่ท่ามกลางป่าเขาใช้ชีวิตราวกับสุนัขจิ้งจอกที่โดดเดี่ยวตัวหนึ่งมันร่ำเรียนวิชาจากไหนผู้ใดเป็นอาจารย์ของมันก็ไม่ทราบได้กระบี่คืออาวุธของมันความจริงนั่นก็ไม่อาจนับว่าเป็นกระบี่ได้เป็นเพียงแต่เหล็กปลายแหลมแผ่นบางๆไม่มีโกร่งไม่มีคมใช้ไม้สองแผ่นมาประกบเพื่อทำเป็นด้ามจับดูไปก็คล้ายเป็นเพียงของเล่นทารกชิ้นหนึ่งเท่านั้นกระทั่งวันหนึ่งลีคิมฮวงก็ไม่อาจฝ่าด่านผ่านกำแพงแห่งความคิดถึงไปได้ยังต้องการอยากจะเห็นหน้าลิมซีอิมสักครั้ง
ลีคิมฮวงจึงตัดสินใจกลับมาเพื่อพบลิมซีอิมในวันนั้นอากาศหนาวเหน็บแผ่นฟ้าแผ่นดินเต็มไปด้วยหิมะโปรยปลายลีคิมฮวงแม้อยู่บนรถม้าที่อบอุ่นแต่ด้วยระยะเดินทางอันยาวไกลทำให้รู้สึกเบื่อหน่ายอยู่บ้างจนเมื่อลีคิมฮวงได้พบรอยเท้าอยู่สายหนึ่งไม่ทราบว่าเดินมาจากที่ใดเดินมาไกลเท่าไหร่และกำลังจะเดินไปที่ไหนรอยเท้านี้เริ่มกระตุ้นความสนใจของลีคิมฮวงขึ้นมาแล้วลีคิมฮวงถอนหายใจยาวพึมพำเบาๆในเวลาเยี่ยงนี้ดินฟ้าอากาศเยี่ยงนี้คิดไม่ถึงยังมีคนมาตรากตรำลำเค็ญอยู่กับอากาศที่เหน็บหนาวด้วยหิมะน้ำแข็งเราคิดว่ามันต้องเป็นคนที่ว้าเหวเดียวดายอย่างน่าเวทนายิ่งเมื่อสังเกตจากรอยเท้านี้แล้วคนผู้นั้นเดินไม่เร็วดูคล้ายกับเป็นสุนัขจิ้งจอกโดดเดี่ยวตัวหนึ่งหากข้างหลังไม่มีภัยไล่ล่าข้างหน้าไม่มีเหยื่อให้ล่ามันย่อมไม่ยอมสิ้นเปลืองเรี่ยวแรงไปกับการเดินเมื่อรถม้าแล่นมาได้ระยะทางหนึ่งลีคิมฮวงจึงได้พบเห็นร่างที่โดดเดี่ยวเดียวดายเดินอยู่ทางเบื้องหน้าที่แท้มันเป็นเพียงบุรุษหนุ่มผู้หนึ่งลีคิมฮวงสังเกตเห็นว่ามันสวมใส่เสื้อผ้าเบาบางอยู่เพียงชั้นเดียวแต่ท่วงท่าของมันกับยังคงเหยียดตรงราวกับทวนเล่มหนึ่งน้ำแข็งหิมะความหนาวเหน็บต่างไม่อาจคุกคามให้มันสยบยอมได้ลีคิมฮวงจึงผลักประตูรถออกเอ่ยปากชักชวนมันขึ้นรถภายใต้บรรยากาศเช่นนี้คำชักชวนเช่นนี้จะมีใครบ้างที่ปฏิเสธแต่บุรุษหนุ่มผู้นั้นยังคงมุ่งหน้าเดินต่อไปกระทั่งสายตาก็ยังไม่ยอมเหลือบแลมาลีคิมฮวงพึมพำเบาๆขึ้นว่าที่แท้ก็เป็นคนหูหนวกมือของบุรุษหนุ่มเลื่อนขึ้นกุมด้ามกระบี่ที่เสียบอยู่สายรัดเอวทันทีแม้อากาศจะหนาวเหน็บถึงเพียงนี้แต่ปฏิกิริยาการเคลื่อนไหวของมันกลับว่องไวอย่างยิ่งลีคิมฮวงมีรอยยิ้มขึ้นเล็กน้อยจากนั้นกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นท่านก็จงมาดื่มสุราสักจอกเถอะสุราจอกเดียวย่อมไม่ทำร้ายผู้ใดบุรุษหนุ่มบอกมาว่าข้าพเจ้าไม่มีปัญญาดื่มลีคิมฮวงหัวเราะออกมาแล้วบอกออกไปว่าข้าพเจ้าเชิญท่านดื่มไม่ให้ท่านต้องเสียเงินหรอกบุรุษหนุ่มบอกออกมาว่ามิใช่ของที่ข้าพเจ้าซื้อหามาข้าพเจ้าไม่ดื่มเด็ดขาดลีคิมฮวงยิ้มราวกับพึงพอใจคำตอบของบุรุษหนุ่มผู้นี้อย่างยิ่งก่อนจะถามไปว่ารอท่านมีเงินท่านจะเชิญข้าพเจ้าดื่มหรือไม่บุรุษหนุ่มถลึงตามองราวกับไม่เคยเจอคนแปลกประหลาดเช่นนี้มาก่อนในชีวิตมันบอกออกไปว่าก็ได้ข้าพเจ้าเชิญท่านลีคิมฮวงหัวเราะด้วยความพึงพอใจจากนั้นรถม้าก็ควบตะบึงออกไปลีคิมฮวงรู้สึกพึงพอใจต่อบุรุษหนุ่มผู้นี้อย่างยิ่งมันแม้จะดื้อรั้นแต่อย่างน้อยก็ยังซื่อสัตย์จริงใจแต่ที่น่าสนใจที่สุดยังคงเป็นกระบี่ที่เสียบอยู่บนสายรัดเอวของมันนั่นความจริงดูไปก็คล้ายเป็นเพียงของเล่นทารกเท่านั้นแต่ลีคิมฮวงกลับคิดเห็นว่าของเล่นชิ้นนี้อันตรายอย่างยิ่งผู้ใดก็อย่าได้หมายคิดที่จะไปเล่นกับมันเป็นอันขาดบุคคลแรกที่คิดล้อเล่นกับของเล่นชิ้นนี้ก็คืออสรพิษขาวหลังจากที่มันร้องตะโกนขึ้นว่าหากใครมีกระบี่ไวกว่าเราพี่น้องเราไม่เพียงมอบห่อผ้าแก่มันแม้กระทั่งศีรษะของเราก็ยังจะกำนันให้กับมันอีกด้วยศีรษะท่านมีค่ากี่ตำลึงเสียงนี้ดังมาจากบุรุษหนุ่มผู้นั้นอสรพิษขาวใช้ดวงตาจับจ้องมองไปที่มันจากนั้นถามออกไปว่าคำพูดเมื่อครู่นี้เป็นของท่านกระมังใช่บุรุษหนุ่มผู้นั้นตอบมาเพียงสั้นๆอสรพิษขาวใช้สายตากวาดมองบุรุษหนุ่มผู้นั้นขึ้นลงไปมาแล้วหยุดไปที่กระบี่ที่เสียบอยู่บนสายรัดเอวจากนั้นมันก็พลันแผดเสียงหัวเราะออกมาหัวเราะราวกับไม่เคยเจอเรื่องตลกขบขันเช่นนี้มาก่อนในชีวิตภายหลังที่เสียงหัวเราะมันสงบลงอสรพิษขาวจึงกล่าวออกไปว่าศีรษะของเราแม้ทองพันตำลึงก็ยังซื้อไม่ได้บุรุษหนุ่มผู้นั้นจึงบอกออกไปว่าพันตำลึงแพงเกินไปเราต้องการแค่50อสรพิษขาวเห็นมันกล่าววาจาเป็นจริงเป็นจังราวกับไม่ได้เป็นเรื่องล้อเล่นแต่เมื่อก้มมองดูกระบี่ของบุรุษหนุ่มผู้นั้นอีกครั้งก็ยังอดมีรอยยิ้มขึ้นมาอีกไม่ได้หัวเราะเสียงดังแล้วกล่าวออกไปว่าเอาเถิดขอเพียงท่านทำได้ดังนี้เราให้ท่าน50ตำลึงพูดจบมันสะบัดกระบี่ออกไปวูบหนึ่งจากนั้นเป่าลมออกไปเบาๆเทียนไขถึงกับถูกฟันขาดออกเป็น7ท่อนมันยิ้มขึ้นเล็กน้อยจับจ้องมองดูกระบี่ของบุรุษหนุ่มผู้นั้นอีกครั้งแล้วถามออกไปว่าท่านสามารถทำได้อย่างนี้หรือไม่บุรุษหนุ่มผู้นั้นกล่าวออกมาอย่างช้าๆกระบี่เราไม่ได้เอาไว้ฟันเทียนไข
อสรพิษขาวแสย่ยิ้มขึ้นถามว่าแล้วเศษเหล็กของเล่นทารกเช่นนั้นมีไว้ทำอะไรบุรุษหนุ่มผู้นั้นยังคงกล่าวออกมาอย่างช้าๆมีไว้ฆ่าท่านคำว่าท่านพอหลุดจากปากกระบี่ได้แทงออกไปแล้วไม่มีผู้ใดมองเห็นว่ากระบี่นั้นแทงออกไปอย่างไรเห็นอีกทีกระบี่ก็ทะลุคอหอยอสรพิษขาวไปแล้วไม่มีโลหิตหลั่งไหลเนื่องเพราะรวดเร็วจนกระทั่งโลหิตยังไหลไม่ทันจนเมื่อบุรุษหนุ่มชักกระบี่กลับมาโลหิตสดๆได้พุ่งออกมาเป็นทางยาวลมหายใจเฮือกสุดท้ายของอสรพิษขาวที่อัดอั้นไว้จึงได้ถูกระบายออกมาจากนั้นร่างมันพลันล้มคว่ำลงนั่นนับเป็นกระบี่ที่รวดเร็วเหลือร้ายอย่างยิ่งจริงๆขณะเวลานั้นพลันมีพลังลมสายหนึ่งแหวกอากาศพุ่งเข้าใส่กลางหลังบุรุษหนุ่มผู้นั้นอย่างรวดเร็วจูกัวลุยไม่ทราบลุกจากคลานบนพื้นตั้งแต่เมื่อใดมันคว้ากระบี่พุ่งเข้าแทงใส่กลางหลังบุรุษหนุ่มรวดเร็วดั่งสายฟ้าเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นก็คือจูกัวลุยพ่ายแพ้ให้กับอสรพิษขาวมันถูกอสรพิษขาวสั่งให้คลานไปรอบๆพื้นถึงแม้ว่าอสรพิษขาวจะไม่ได้ฆ่ามันแต่ก็ได้เหยียดหยามประณามมันจนไม่มีปัญญาคลุกคลีในวงนักเลงได้อีกแล้วมันมีแต่ต้องฆ่าบุรุษหนุ่มผู้นั้นให้ได้วันข้างหน้าจึงยังพอจะยืดอกเอาเรื่องนี้ไปคุยโวโอ้อวดต่อไปได้อีกขณะที่กระบี่นั้นพุ่งเข้าใส่กลางหลังบุรุษหนุ่มอย่างรวดเร็วแต่ในเวลาเดียวกันนั้นเองกลับปรากฏมีประกายสายหนึ่งรวดเร็วยิ่งกว่าได้ยินเพียงเสียงลมแหวกอากาศร่างจูกัวลุยที่กำลังพุ่งไปทางเบื้องหน้าพลันดีดกระดอนกลับไปด้านหลังราวกับถูกกระชากให้กระเด็นกลับไปจูกัวลุยร้องเสียงดังกึกก้องก่อนจะขาดใจตายมันพูดออกมาได้เพียง4 คำนั่นคือคำว่าที่แท้ท่านเองที่คอหอยของมันปรากฏมีมีดเล่มหนึ่งปักตรึงอยู่เป็นมีดอันสุดแสนอำมหิตลี้คิมฮวงถอนใจยาวกล่าวออกไปว่าเสียดายจบจนบัดนี้ท่านจึงจำเราได้ไม่เช่นนั้นคงไม่กระทำเรื่องลอบฆ่าคนแบบนี้บุรุษหนุ่มผู้นั้นเพียงหันไปมองจูกัวลุยเพียงแวบเดียวจากนั้นเดินเข้าไปหาลี่คิมฮวงกล่าวคำพูดออกมาประโยคหนึ่งข้าพเจ้าเชิญท่านดื่มสุราบุรุษหนุ่มผู้นั้นพลันถามขึ้นว่าท่านเป็นผู้มีชื่อเสียงอย่างยิ่งใช่หรือไม่ลี่คิมฮวงยิ้มขึ้นแล้วบอกไปว่านั่นไม่ใช่เรื่องดีงามเลยบุรุษหนุ่มผู้นั้นจึงกล่าวว่าข้าพเจ้าจะต้องเป็นผู้มีชื่อเสียงให้ได้ลี่คิมฮวงแย้มยิ้มบอกออกไปว่าท่านหากต้องการมีชื่ออย่างนั้นจะต้องบอกชื่อของตัวเองออกมาก่อนบุรุษหนุ่มผู้นั้นกล่าวออกมาช้าๆผู้ที่รู้จักข้าพเจ้าต่างเรียกข้าพเจ้าว่าอาฮุยและนี่คือจุดเริ่มต้นที่ชักนำให้คนทั้งสองได้มารู้จักกันเมื่อยุทธภพมีข่าวว่าบ้วยหวยเต๋าหรือที่เรียกว่าโจรดอกเหมยได้ออกอาละวาดในแผ่นดินผู้คนในวงนักเลงต่างพากันหวาดหวั่นพรั่นพรึงร่องรอยของมันลี้ลับไม่มีพูดผีเทพพยดาใดคำนวณได้ตอนมันลงมือฆ่าคนที่ทรงอกจะปรากฏเป็นคราบโลหิต5 จุดลักษณะคล้ายดอกเหมยไม่เคยมีผู้ใดสามารถรอดชีวิตจากเงื้อมือมันได้และก็ไม่มีผู้ใดเคยเห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของมันเพียงแต่รู้ว่ามันเป็นบุรุษเนื่องเพราะมันมิเพียงปล้นชิงทรัพย์แต่ยังฉุดฆ่าสตรีอีกด้วยดังนั้นในตอนนี้เหล่าชาวยุทธต่างพากันแย่งชิงกิมซีกะหรือที่เรียกว่าเกราะใยทองเนื่องเพราะมั่นใจว่าหากสวมใส่เกราะนี้เอาไว้ก็จะสามารถป้องกันบริเวณทรวงอกซึ่งเป็นบริเวณที่โจรดอกเหมยชอบลงมือหากสามารถป้องกันจุดนี้เอาไว้ก็เชื่อกันว่าจะมีโอกาสจัดการกับโจรดอกเหมยได้ขอเพียงสยบโจรดอกเหมยได้ก็จะทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วแผ่นดินนอกจากนี้เหล่าพวกเศรษฐีมีทรัพย์ต่างพากันกินไม่ได้นอนไม่หลับดังนั้นพวกมันจึงรวมตัวกันแบ่งทรัพย์สมบัติออกมาเพื่อเป็นการสมนาคุณให้แก่ผู้ที่สามารถจัดการกับโจรดอกเหมยได้นอกจากนั้นสตรีที่ชาวบูลิมยกย่องว่าเป็นโฉมสครานอันดับ1ในแผ่นดินก็ยังประกาศว่าไม่ว่าใครก็ตามที่สามารถฆ่าโจรดอกเหมยได้นางก็ยังจะยอมแต่งงานให้กับคนผู้นั้นอีกด้วยลิมเสียนยีจากปากคำของลิมซีอิมเล่าว่าชาติกำเนิดของนางอาภัพยิ่งวันหนึ่งลิมซีอิมไปแก้บนจึงบังเอิญได้พบกับนางเห็นนางกำลังจะกระโดดหน้าผาฆ่าตัวตายลิมซีอิมจึงช่วยเหลือนางเอาไว้ภายหลังทั้งสองก็ได้สาบานเป็นพี่น้องกันนางคือสตรีที่ชนชาวบูลิมยกย่องว่าเป็นโฉมสครานอันดับ1ในแผ่นดินนางเป็นสตรีที่งามล้ำเลิศอย่างยิ่งต่อให้เป็นคนที่ค่อนแค่เก่งที่สุดช่างตำหนิเก่งที่สุดก็ยังหาจุดบกพร่องบนเรือนร่างของนางออกมาไม่ได้หากมีคนนำดอกไม้มาเปรียบกับความงามของนาง
ยังนับเป็นการหยามประณามนางอย่างรุนแรง เนื่องเพราะในโลกต้องไม่มีดอกไม้ใดที่จะงดงามเทียบเท่านางได้อีกแล้วบ้วยห่วยเต๋าเป็นผู้ที่ลงมือได้อย่างรวดเร็วอย่างยิ่งมีวิชาตัวเบาสูงส่งอย่างยิ่งช่วงเวลาที่โจรดอกเหมยปรากฏตัวก็บังเอิญเป็นช่วงเวลาที่ลี่คิมฮวงกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งเช่นกันดังนั้นหากลี่คิมฮวงไม่ใช่โจรดอกเหมยนั่นจึงจะเป็นเรื่องแปลกประหลาดที่สุดตอนนี้ลี่คิมฮวงยืนอยู่ท่ามกลางวงล้อมของเหล่าวีรบุรุษผู้กล้าหาญที่ยึดมั่นคุณธรรมล้ำเลิศทั้งหลายกงซุนม่อหุนเตี้ยเจียอ้วชังฉิกคนทั้งสามต่างก็ทำได้แค่เพียงยืนล้อมลี่คิมฮวงเอาไว้เท่านั้นและดูเหมือนว่าจะไม่มีผู้ใดมีความต้องการที่จะแย่งชิงกันลงมือใส่ลี่คิมฮวงก่อนกันเลยลี่คิมฮวงแย้มยิ้มขึ้นแล้วกล่าวออกไปว่าข้าพเจ้าทราบว่าท่านทั้งสามต้องการปลิดชีวิตข้าพเจ้าอย่างยิ่งเนื่องเพราะหากพวกท่านสามารถฆ่าข้าพเจ้าที่เป็นบ้วยห่วยเต๋าได้มิเพียงลาภยศและโฉมสครานเท่านั้นยังพอจะแลกได้กับชื่อเสียงที่จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ไปอีกยาวนานเตี้ยเจี้ยอ้วกล่าวด้วยน้ำเสียงดังๆออกมาว่าทรัพย์สินกับสตรีเป็นเรื่องไร้ความหมายสำหรับเราที่พวกเราต้องฆ่าท่านเพียงเพราะต้องการกำจัดภัยให้ยุทธภพเท่านั้นลี่คิมฮวงปรบมือหัวเราะชอบใจออกมาดังๆแล้วกล่าวว่าช่างอาถรรพ์แท้ช่างภาคภูมิแท้สมแล้วที่มีฉายาที่มิ่นบ่อใส่เฉียบขาดไม่ลำเอียงนับว่าเป็นผู้มีทั้งคุณธรรมมีทั้งความกล้าหาญครบถ้วนรวมอยู่ในตัวคนผู้เดียวนับว่าสมศักดิ์ศรีไม่มีใครเทียบติดได้อย่างยิ่งจริงๆเมื่อพูดจบลี่คิมฮวงพลันลูบคลำมีดสั้นที่ถืออยู่ในมือเบาๆกล่าวอย่างเชื่องช้าออกไปอีกว่าแล้วท่านเหตุใดตอนนี้ถึงยังไม่ลงมือสายตาเตี้ยเจียอั่วกรอบไปมาตามนิ้วมือของลี่คิมฮวงไม่อาจพูดอะไรออกมาได้อีกแล้วราวกับตอนนี้มันได้กลายเป็นคนใบ้ไปแล้วลี่คิมฮวงหัวเราะออกมาอีกครั้งกล่าวต่อไปอีกว่าข้าพเจ้าทราบแล้วชังชิกมีฉายากระบองท่อนเดียวสยบทั้งแผ่นดิน3 ลูกเหล็กสยบทั่วแผ่นฟ้าคิดว่าเตี้ยเจียอั่วกำลังรอให้ชังชิกลงมือก่อนใช่หรือไม่ตัวของชังชิกได้แต่ยืนเอามือไพล่หลังไว้ราวกับบัดนี้ได้กลายเป็นคนหูหนวกไปแล้วลี่คิมฮวงยังคงหัวเราะกล่าวต่อไปอีกว่าหรือชังชิกก็กำลังรอคอยกงซุนม่อหุ้นให้ลงมือก่อนไม่ผิดเป็นแน่40 กระบวนท่าคลำเมคาของกงซุนสิงแสแปรเปลี่ยนเลิศล้ำสุดพิสดารไม่มีใครในแผ่นดินสามารถทัดเทียมได้ย่อมสมควรให้กงซุนสิงแสลงมือก่อนตัวของกงซุนม่อหุ้นก็ได้แต่ยืนนิ่งกลายเป็นคนหูหนวกไปด้วยแล้วอีกคนลี่คิมฮวงหัวเราะกล่าวต่อไปว่าน่าประหลาดแท้ท่านทั้งสามตอนนี้ต่างไม่ยอมลงมือต่างไม่ยอมชิงความดีความชอบกันต่างกำลังเกรงใจกันและกันอยู่ความจริงแล้วทั้งสามต่างแค้นใจจนคิดเหยียบลี่คิมฮวงให้ตายคาเท้าแต่ด้วยเกียรติภูมิของมีดสั้นที่อยู่ในมือลี่คิมฮวงยังจะมีผู้ใดกล้าลงมือยังจะมีผู้ใดกล้าไปแตะต้องลี่คิมฮวงจนกระทั่งเล้งโซ่หุนยื่นมือมาโอบไหล่ลี่คิมฮวงเอาไว้เล้งโซ่หุนพลันกล่าวว่าน้องเราหรือท่านดูไม่ออกว่าท่านทั้งหลายแค่เพียงล้อเล่นเท่านั้นใบหน้าของลี่คิมฮวงเปลี่ยนสีไปในทันทีขณะเวลานั้นบังเกิดเสียงดังสนั่นขึ้นมาทั้งกระบองทั้งหมัดและเท้าต่างพุ่งเข้าใส่ลี่คิมฮวงดุจอสรพิษชั่วพริบตาลี่คิมฮวงถูกสกัดจุดเอาไว้7 แห่งเตี้ยเจียอ้วยังตามเตะออกไปอีก1 เท้าแต่จนลี่คิมฮวงลอยกระเด็นออกไปและตอนนี้มีดสั้นในมือก็ได้กระเด็นหลุดออกจากมือไปแล้วด้วยในโลกที่เต็มไปด้วยเหล่าผู้กล้าหาญและวีรบุรุษจอมปลอมรวมไปถึงการทรยศหักหลังลี่คิมฮวงจะหาทางลบล้างมนทินของตัวเองได้หรือไม่หรือสุดท้ายตัวของลี่คิมฮวงก็จะถูกกลืนหายไปในคลื่นแห่งความแค้นและความโลภที่ท่วมท้นอยู่ในยุทธภพเมื่อเล่ามาถึงตรงนี้เราก็ต้องพบกับจุดตัดสำคัญระหว่างความเหมือนและความแตกต่างของนิยายและภาพยนตร์แม้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะดัดแปลงมาจากนิยายต้นฉบับแต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาบางส่วนรวมถึงการปรับเปลี่ยนชื่อตัวละครบางตัวซึ่งทำให้เรื่องราวมีความแตกต่างออกไปดังนั้นเราจำเป็นต้องเลือกทิศทางการเล่าเรื่องระหว่างการถ่ายทอดตามภาพยนตร์หรือการยึดตามต้นฉบับของนิยายดั้งเดิมสำหรับเนื้อหาที่เราได้นำมาแบ่งปันนี้เราเลือกเริ่มต้นด้วยการใช้เนื้อหาของนิยายเป็นหลักเพื่อให้คงคุณค่าของวรรณกรรมไว้และไม่ลดทอนความงดงามของภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาดังนั้นในส่วนรายละเอียดเนื้อเรื่องต่อจากนี้เราขอข้ามไปเพื่อให้ทั้งนิยายและภาพยนตร์ยังคงความทรงคุณค่าต่อผู้อ่านและผู้ชมในแบบฉบับที่งดงามและยังอยู่ในความประทับใจตลอดไป
เราจึงอยากชวนคุณไปลองสัมผัสความสนุกด้วยตัวเองผ่านการชมภาพยนตร์ The Sentimental Swordsman ศึกยุทธจักรหงส์บินไม่ใช่เพียงแค่ภาพยนตร์กำลังภายในที่เปี่ยมไปด้วยฉากการต่อสู้และการผจญภัยเท่านั้นแต่ยังเป็นผลงานที่สะท้อนถึงจิตใจมนุษย์อย่างลึกซึ้งผ่านตัวละครที่ซับซ้อนและเรื่องราวที่ทั้งงดงามและเจ็บปวดสำหรับฉากแอคชั่นในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นอีกจุดที่น่าทึ่งการต่อสู้แต่ละครั้งไม่ใช่แค่การต่อสู้ทางกายภาพแต่ยังสื่อถึงอารมณ์ความรู้สึกและความลึกซึ้งของตัวละครฉากการต่อสู้ในแต่ละฉากที่ปรากฏบนภาพยนตร์นอกจากจะระทึกใจแล้วยังแฝงไปด้วยบทเรียนเกี่ยวกับความโลภและการสูญเสียภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้เล่าเพียงเรื่องราวการตามล่าโจรหรือแย่งชิงสมบัติในตำนานเพื่อชื่อเสียงแต่ยังพูดถึงหัวใจมนุษย์การเผชิญหน้ากับอดีตการยอมรับความผิดพลาดและการค้นพบคุณค่าของมิตรภาพที่แท้จริงเมื่อดูจบผู้ชมไม่ได้เพียงแค่เห็นภาพการต่อสู้ที่งดงามแต่ยังได้พิจารณาความเปราะบางของชีวิตและความสำคัญของการปล่อยวางและการให้อภัยภาพยนตร์เรื่องนี้คือการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบระหว่างปรัชญาแห่งชีวิตและความสนุกที่หยุดไม่ได้ในแบบของภาพยนตร์กำลังภายในที่ชวนให้น่าติดตามและชวนให้น่าหลงไหลในช่วงต่อไปจากนี้เราจะไม่เล่าถึงเนื้อหาของภาพยนตร์แต่จะพาคุณไปรู้จักรายละเอียดของตัวละครอื่นๆที่มีความเชื่อมโยงกันอย่างน่าสนใจข้อมูลเหล่านี้ไม่ได้ปรากฏในภาพยนตร์แต่เป็นข้อมูลจากหนังสือที่เราตั้งใจนำมาเสริมเพื่อเพิ่มมิติและความลึกซึ้งและเพื่อเพิ่มความสนุกเพื่อที่จะทำให้คุณหลงไหลในตัวละครและเรื่องราวจากนิยายมากยิ่งขึ้นความสัมพันธ์ระหว่างลี่คิมฮวงกับเล้งโซ่ฮุนและลิมซีอิมความจริงเล้งโซ่ฮุนก็มีเหตุผลมากพอที่จะโกรธแค้นลี่คิมฮวงเล้งโซ่ฮุนก็มีความเจ็บปวดในใจของมันอยู่ในตอนหนึ่งที่อยู่ในหนังสือมันได้บอกกับลี่คิมฮวงว่าท่านได้ยกสตรีที่รักกว่าดวงใจให้ไปเป็นภรรยาของผู้อื่นความเจ็บปวดเช่นนี้บางทียังไม่นับว่าลึกซึ้งเพียงพอเพราะอย่างน้อยก็ยังรู้สึกได้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่เป็นการเสียสละเพื่อส่งเสริมผู้อื่นนั่นอาจนับว่าเป็นความเจ็บปวดชนิดหนึ่งแต่ยังไม่เรียกว่าเป็นความเจ็บปวดที่มากที่สุดความเจ็บปวดที่มากที่สุดก็คือเมื่อคนผู้หนึ่งพลันพบว่าภรรยาของมันได้มาจากการที่ผู้อื่นยกให้และคนผู้นั้นก็ยังรักภรรยาของมันอยู่และภรรยาของมันก็ยังรักคนผู้นั้นอยู่นี่จึงเรียกว่าเป็นความเจ็บปวดที่สุดไม่เพียงแค่เจ็บปวดเท่านั้นแต่กลับยังรู้สึกเป็นความอัปยศอย่างยิ่งอีกด้วยในตอนที่เล้งโซ่ฮุนโอบไหล่ลิมซีอิมเอาไว้แล้วบอกกับนางว่าข้าพเจ้าคืนทุกอย่างให้ลี่คิมฮวงไปก็ได้แต่ข้าพเจ้าไม่อาจสูญเสียท่านไปข้าพเจ้ากลัวว่าท่านจะตีจากข้าพเจ้ากลับไปหาลี่คิมฮวงเนื่องเพราะข้าพเจ้าทราบว่าท่านไม่เคยลืมมันแสดงให้เห็นว่าเล้งโซ่ฮุนรักลิมซีอิมจริงๆและยังรักอย่างหมดหัวใจอีกด้วยแต่เมื่อลิมซีอิมได้ยินมันพูดออกมาอย่างนั้นลิมซีอิมกลับรู้สึกโกรธและได้บอกกับเล้งโซ่ฮุนไปว่าคลายมือของท่านออกไปมือของท่านไม่เพียงสกปรกเท่านั้นหัวใจของท่านยังสกปรกยิ่งกว่าท่านเห็นข้าพเจ้าเป็นคนเช่นไรท่านเห็นลี่คิมฮวงเป็นคนเช่นไรท่านอย่าลืมอย่างไรเสียข้าพเจ้าก็เป็นภรรยาของท่านเรื่องราวความรักระหว่างเล้งโซ่ฮุนลี่คิมฮวงและลิมซีอิมเป็นตัวอย่างที่ซับซ้อนและสะท้อนความรู้สึกที่มีหลายด้านในตัวของคนเราทั้งความรักการเสียสละความเจ็บปวดและศักดิ์ศรีซึ่งแต่ละตัวละครมีมุมมองและเหตุผลของตัวเองที่แตกต่างกันออกไปสรุปแล้วเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าความรักที่มีแต่ความยึดติดหรือการเสียสละที่ไม่ได้มาจากการพูดคุยและตกลงกันก่อนอาจนำมาซึ่งความเจ็บปวดในทุกฝ่ายการรักใครสักคนต้องไม่เพียงแค่ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเองแต่ต้องมองเห็นความต้องการและคุณค่าของอีกฝ่ายด้วยสำหรับลิมเซียนยีนางเป็นโฉมสครานที่งดงามจนไม่มีผู้ใดปฏิเสธได้เป็นตัวละครที่มีเสน่ห์เย้ายวนนางเปรียบดังเทพธิดาที่งดงามเหนือมนุษย์แต่กลับแฝงไว้ด้วยความอันตรายนางสามารถใช้ความงามและมารยาเป็นอาวุธเพื่อครอบงำจิตใจของบุรุษทุกคนที่เข้าใกล้นางปรารถนาที่จะควบคุมและดึงดูดเหล่าบุรุษให้อยู่ภายใต้อำนาจของนางเชื่อมั่นว่าบุรุษทั้งแผ่นดินต้องยอมสยบต่อนางแต่เบื้องหลังความงดงามนั้นคือความร้ายกาจที่พร้อมจะดึงผู้คนเข้าสู่นรกอเวจีแต่กับอาหุยชายผู้รักนางอย่างแท้จริงแม้ว่าอาหุยจะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของนาง
นางกลับเลือกที่จะหลอกลวงอาหุยไม่ว่าบุรุษผู้ใดที่ได้รู้จักกับนางต่างสมหวังในเรือนร่างของนางทั้งสิ้นมีแต่อาหุยเท่านั้นที่ไม่ได้จนกระทั่งนางได้เรียนรู้ว่าบุรุษแม้ได้มาง่ายดายแต่รักแท้กลับมิใช่วัยสาวและความสวยจะซื้อหามาได้นางค่อยพบว่าแท้จริงแล้วนางรักอาหุยเสมอมาและอาหุยก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของนางในบั้นปลายชีวิตของลิ่มเซียนยีมีคนเคยพบนางคณิกาที่สวยงามอย่างยิ่งในซ่องใหญ่โตที่สุดแห่งหนึ่งฟังว่านางคล้ายโฉมสครานอันดับหนึ่งในบูลิ่มนามลิ่มเซียนยีแต่นางไม่ยอมรับอีกหลายปีผ่านไปในซ่องที่ต่ำทรามที่สุดมีสตรีปรากฏขึ้นผู้หนึ่งที่ล่ำลือกันหาใช่ความงามของนางแต่เป็นความอัปลักษณ์จนน่าหัวเราะที่น่าหัวเราะยิ่งกว่าก็คือตอนที่นางดื่มจนเมาไม้ไม่ได้สตินางมักจะบอกผู้คนว่านางคือโฉมสครานอันดับหนึ่งในแผ่นดินแน่นอนคำพูดของนางย่อมไม่มีใครเชื่ออาหุยเป็นตัวละครที่โดดเด่นด้วยความซื่อสัตย์และความรักที่บริสุทธิ์อาหุยเปรียบเสมือนตัวแทนของความจริงใจในโลกที่เต็มไปด้วยเล่ห์กลและมารยาอาจเพราะอาหุยเติบโตมาในป่าเขาธรรมชาติย่อมไม่รู้จักหลอกลวงมนุษย์มีแต่มนุษย์เท่านั้นที่หลอกลวงมนุษย์ด้วยกันดังนั้นกระบี่ของอาหุยจึงมีส่วนคล้ายตัวของอาหุยอย่างยิ่งนั่นคือไม่มีเล่ห์กลไม่มีหลอกลวงไม่มีอะไรพลิกแพลงพิสดารกระบี่ของอาหุยไม่มีตวัดไม่มีฟันมีแต่แทงการแทงไม่ใช่แค่แทงไปด้านหน้าเท่านั้นแต่อาหุยกลับสามารถแทงไปทิศทางใดก็ได้ไม่ว่าส่วนสัตว์ใดก็สามารถแทงได้อาหุยสามารถแทงออกจากชายโครงแทงออกจากหว่างขาแทงออกจากข้างหูอาหุยสามารถแทงไปเบื้องหน้าแทงไปด้านหลังแทงไปทั้งซ้ายและขวาเพียงแต่มันเป็นการแทงออกไปด้วยความเร็วจนน่าตื่นตระหนกสหายของอาหุยก็คือลี่คิมฮวงมันบอกต่อผู้คนว่าลี่คิมฮวงเป็นสหายของข้าพเจ้าห้ามมิให้ผู้ใดหยามประณามสหายของข้าพเจ้าไม่ว่าผู้ใดทั้งสิ้นอาหุยรักลิ่มเซียนยีอย่างสุดหัวใจรักโดยไม่ได้มองเพียงรูปลักษณ์หรือเสน่ห์ของนางแต่รักในตัวตนของนางไม่ว่าผู้คนรอบข้างจะมองนางในแง่ร้ายหรือดีเพียงใดความรักของอาหุยไม่ใช่ต้องการครอบครองอาหุยไม่เคยพยายามบังคับหรือเรียกร้องให้นางรักตอบแต่กลับเลือกที่จะปกป้องนางจากทุกคนที่คิดร้ายแม้กระทั่งยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยนางไว้ความรักของอาหุยจึงไม่ใช่ความรักที่เห็นแก่ตัวแต่เป็นความรักที่เสียสละความจริงความรักไม่ใช่ความผิดที่ผิดคือมันรักคนผิดเนื่องเพราะสตรีที่มันรักก็คือลิ่มเซียนยีเราเพียงสามารถห้ามมันไม่ให้ไปฆ่าคนแต่กลับไม่มีปัญญาห้ามมันไม่ให้ไปรักคนใช่หรือไม่แต่มีบางคนแม้จะล้มลงไปกี่ครั้งมันยังคงสามารถลุกขึ้นได้เสมออาหุยก็คือคนประเภทนั้นตอนที่มันพบว่าลิ่มเซียนยีไม่ได้มีคุณค่ามากพอให้มันรักหลังจากที่มันบอกกับลิ่มเซียนยีว่าข้าพเจ้าเพียงประหลาดใจฉะไหนเมื่อก่อนไปรักสตรีเช่นท่านได้คำพูดประโยคนี้ของมันสามารถพามันสลัดพ้นจากพันธนาการนี้ออกไปได้เมื่อมีคนถามกับอาหุยว่าท่านสามารถพาตัวเองออกมาจากลิ่มเซียนยีได้อย่างไรอาหุยตอบว่าข้าพเจ้าพลันได้คิดอาหุยไม่รู้จักวิชาบูมันสกัดจุดไม่เป็นลี่คิมฮวงเห็นว่ามันแม้เยาว์วัยไปบ้างอ่อนต่อโลกไปบ้างแต่รอให้มันคลุกคลีในวงนักเลงอีกสักระยะหนึ่งมันก็จะสามารถเสริมสร้างจุดบกพร่องในตัวขึ้นมาได้เมื่อถึงวันนั้นก็ไม่มีผู้ใดเทียบมันได้แล้วถึงแม้ว่าเล้งโซ่ฮุนจะทรยศหักหลังลี่คิมฮวงแต่ลี่คิมฮวงยังคงเรียกเล้งโซ่ฮุนว่าพี่ใหญ่และยังคงนับถือเล้งโซ่ฮุนเป็นพี่ใหญ่เนื่องเพราะลี่คิมฮวงมีแต่รักไม่ใช่แค้นลี่คิมฮวงมีความเห็นว่าคนดีในโลกจะต้องไม่มีวันเงียบเหงาว้าเหวเวลาที่คนชั่วร้ายเจ็บปวดจะต้องมากกว่าเวลาที่พวกมันเบิกบานใจไปตลอดกาลนานท่านหากคิดทำลายคนผู้หนึ่งนั้นง่ายดายอย่างยิ่งแต่หากท่านสามารถให้อภัยกับคนที่ท่านเครียดแค้นชิงชังมันได้นั่นจึงเป็นเรื่องที่ยากยิ่งกว่าจิตใจของลี่คิมฮวงกว้างใหญ่ไพศาลเช่นนี้เสมอมาบุคลิกภาพก็ยิ่งใหญ่เช่นนี้เสมอมาสิ่งนี้ถูกถ่ายทอดไปถึงเอียบไข่เอียบที่แปลว่าใบไม้ไข่ที่แปลว่าเบิกบานมีดบินของเอียบไข่ไม่ใช่เพียงอาวุธที่สืบทอดมาจากอัจฉริยะมีดสั้นของลี่คิมฮวงเท่านั้นหากแต่ยังเป็นการสืบสานเจตนารมณ์อันงดงามและสืบสานจิตวิญญาณแห่งคุณธรรมของเซี่ยวลี่ถ้ำฮวยออกมาได้อย่างเต็มเปี่ยม18 ปีที่แล้วในตอนที่เอียบไข่ยังเป็นเพียงทารกในค่ำคืนวันที่หิมะโหมหนักที่นอกอารามบ้วยหวยอ่ำเกิดเหตุการณ์สยดสยองนองเลือดขึ้นยอดฝีมืออย่างน้อย30 คน
ร่วมกันกลุ่มรุมสังหารดาบเทพเจ้าซิ่งต่อมึงแปเทียนอูและคนในตระกูลแป้รวมทั้งสิ้น11 คนลือกันว่าผู้ร่วมก่อการลอบสังหารที่เหี้ยมโหดในครั้งนั้นมีทั้งเฮียตีร่วมสาบานเหล่ามิตรสหายและอดีตคนรักของแป้เทียนอูทั้งสิ้นเอียบไคเป็นบุตรชายของแป้เทียนอูท่านว่าเอียบไคมีเหตุผลที่จะแค้นเหล่าบรรดาคนพวกนั้นหรือไม่แต่เอียบไคยังเป็นเอียบไคที่เบิกบานเอียบไคมีแต่รักไม่ใช่แค้นมีดสั้นที่ซัดออกจากมือเอียบไคจึงเป็นการช่วยคนมากกว่าการฆ่าคนคุณค่าที่แท้จริงของมีดมิใช่อยู่ที่ตัวของมีดไม่ได้อยู่ที่ตัวของคนถือมีดแต่อยู่ที่เรื่องที่มันไปกระทำว่ามีคุณค่ามากพอหรือไม่หากเรื่องที่มันกระทำไม่ละอายต่อฟ้าไม่ละอายต่อมวลมนุษย์อย่างนั้นมันย่อมไม่มีวันพ่ายแพ้ไปตลอดกาลดังนั้นพลานุภาพแห่งความรักจึงยิ่งใหญ่ตลอดกาลและนี่คือลี่คิมฮวงบุรุษที่มีชื่อเสียงกระเดื่องดังไปทั้งแผ่นดินและเป็นตัวละครที่ยังอยู่ในความทรงจำของใครหลายคนและนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหนังสือนิยายเรื่องฤทธิ์มีดสั้นจึงเป็นของสะสมมีค่าที่ควรมีเก็บไว้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบอ่านนิยายกำลังภายในและนี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้ดูและอยากนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง